มาวันนี้เรามากินอะไรกันเยอะมาเราคิดว่ามันรสชาติแปลกๆนะแก้วมาใส่เลยกุ้งมันรสชาติแปลกๆอ่ะแล้วของติ๊กอันนี้โซฟานั่งเลยชอบไหมเขาชอบก็อร่อยอ่ะดูตายมาจริงเลยไม่สดเลยไม่สดตัวนึงหนมอร่อยอยากเล่นอ่ะอยากเล่นอีกอ่ะเล่นอะไรทะเลแก้วเย็กมาใส่น้ำแข็งมันไม่อะครับเอามาแล้วถึง20 บาท20แม่กินอ่ะอยากกินอะไรเดี๋ยวตังนี่ค่ะมีอยากกินค่ะพี่แบ่งกับน้องได้ไหมแบ่งกันดีกว่าน้องคำเดียวก็พอแล้วเนี่ยน้องอ่ะติดทิ้งด้วยนะสายไหมหนูชอบเลยอันนี้ทีถึงถือเรียบร้อยแล้วไม่คืนแล้วพี่เขาบอก20มีตั้งจ่ายเขาไม่ลูกไปหยิบมาแล้วอ่ะตัวดำมากถ้าอยู่ในกล้องเพิ่มแฟตให้น้องหน่อยสิลูกมันไม่มีแฟตไม่มีเท้าเหี่ยวเลยแพทหนูหมดแม่ต้องเป็นคนเปิดแม่ต้องเป็นคนเปิดแฟตน้ำน้ำเยอะขึ้นนะเนี่ยแปลกๆเมื่อกี้ยังน้อยนิดอยู่เลยน่าเติมน้ำสายไหมหน่อยกินไข่ไหมหน่อยเดี๋ยวเขามาใหม่แล้วค่อยเดี๋ยวป๊าต้องแกะปูให้ออกมามีเพื่อนแล้วก็มีนะคะนึ่งมาใหม่ๆเลยค่ะ20 ค่ะไม่หมดก็ขอถุงใส่เพื่อประเดิมนักขอนะคะ20 บาทต้องดับมีแกงจืดอะไรว่ากินทุกสีหนอมอร่อยน่ะแกงจืดมันต้องจืดเอามาจืดเองนะซูมหน่อยสว่างขึ้นเยอะเลยเวลาซูมตัวกินอันนี้ดีกว่าหอมซูมสุดแก้วหวานจ้านี่น่ากินจังหัวปะแมวผัดแมวตัวดำๆนานก็ไม่มีมาช่วยกันกินอิ่มโทรหาจงเหรออิ่มยังมากทำไมนะได้ไหมโทรไปแล้วมันอยู่เลยจากเราไปเนี่ยมันอยู่ตรงซอย4 กว่าของเราซอย5ที่ใช้ไม้ได้ยังแค่ซอยกว่าเดี๋ยวแบ่งกันเนาะไม่ใช่วักแบ่งน้องพัดแบ่งเจ๊พัดได้ไหมเจ๊พัดนิดนึงนะได้ไหมได้นิดเดียวพอขอบคุณค่ะก่อนน้องพัดจ๋าค่ะมาแกะเจ๊พัดไม่กินหมดเจ๊พัดเขาขอนิดเดียว
แบ่งกันนะไม่อยากให้กิน ถ้าธรรมดานี่เอาตองอยู่กับเราเหรอ ไม่ใช่อยู่ ไอ้ก็ว่างั้นล่ะ ไปรับทุกวันเสาร์ ถ่ายแบบกลับตาลปัดเงียบ แล้ววันอาทิตย์ไปส่ง กลับตาลปัดมากเดี๋ยวแฟนจะเต็มยังมา เลิกงานก็ไปรับ แม่ โอโต้อีก โอเคได้เย้ว เชื่อไหมมันเล่มันหันมาตบหน้ามา2 มืออ่ะ เออ ตนไม่ตน ต้องหันหน้าเข้าเก้าอี้ไม่มีมือ ปอง น้องตองน้องตอง จุดออกมาแล้วทำไมเอาออกมาที่มันกัน เดี๋ยวตัวรีบกินข้าวเดี๋ยวไปกินใส่ใหม่กันเดี๋ยวผัดกัน หนังยางอ มื ยู่ อรี นี่ บกินที่มือให้หมด ไม่ เล ใหญ่ ยถ้ายังกินไม่หมดก็ ไม่ ยัง ให ไม่ ญ่ ได้กินนะครับ รสชาติก็เหมือน น้ำจิ้ม นี่หว่า ขนาดใส่ให้ใส่มะนาวเพิ่มกินไปมันเหมือนมันน้ำตาลเพิ่งละลาย มาอ่ะ หนักมันหนักเอา เดี๋ยวรีบกินเสร็จนะเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยว ปลาด้วยตอนนั้น เดี๋ยวมอส นี่แกะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก นี่